มุมบ้านลานสวน EP นี้ก็นำเสนอไอเดียในการจัดการกับเปลือกไข่ที่ไร้ประโยชน์ให้กลายมาเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพไล่แมลงที่สำคัญทั้ง3สูตรนี้ทำได้ง่ายๆและได้ผลจริงเมื่อนำไปใช้งานเปลือกไข่ประกอบด้วยแคลเซียมซึ่งเป็นธาตุอาหารรองที่จำเป็นในการสร้างและแบ่งเซลล์ของพืชจากการวิเคราะห์ทางเคมีโดยคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นพบว่าเมื่อนำเอาไปทำเป็นปุ๋ยก็จะมีธาตุไนโตรเจนและฟอสโฟรัสในปริมาณที่สูงช่วยให้พืชผักโตเร็วช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตรทั้งยังช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรเพิ่มขึ้น 20% โดยประมาณการนำเปลือกไข่มาทำเป็นปุ๋ยนอกจากจะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อพืชแล้วยังเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเป็นการช่วยลดขยะรวมถึงลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อีกด้วยคุณประโยชน์ของเปลือกไข่สำหรับพืชช่วยบำรุงรากพืชให้เจริญเติบโตและแข็งแรงทำให้พืชสามารถหาอาหารเลี้ยงต้นได้มากขึ้นส่งผลต่อการเจริญเติบโตเปลือกไข่ที่นำไปผ่านความร้อนก็จะเกิดก๊าซกัมมันถันช่วยไล่แมลงที่มากัดกินต้นไม้ได้เปลือกไข่ช่วยเสริมสร้างเซลล์เล่งดอกผลและเมล็ดเพราะธาตุแคลเซียมจะมีกระบวนการเก็บรักษาคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนในพืชในระยะออกดอกติดผลและสร้างเมล็ดของพืชใน EP นี้จะขอนำเสนอ3ไอเดียในการแปรรูปเปลือกไข่ให้เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำตลอดจนน้ำหมักชีวภาพไล่แมลงศัตรูพืชแบบง่ายๆสูตรที่1ปุ๋ยหมักจากเปลือกไข่วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเปลือกไข่20ฟองผงชูรส2ช้อนโต๊ะมูลวัวครึ่งกิโลกรัมหรือมูลไส้เดือน1กิโลกรัมน้ำหมัก EM เริ่มจากนำเปลือกไข่ไปตากแดดให้แห้งสนิทแล้วนำมาตำหรือปั่นให้ละเอียดจากนั้นนำไปคลุกกับปุ๋ยมูลวัวแห้งที่ป่นละเอียดหรือมูลไส้เดือนเติมผงชูรสลงไป2ช้อนโต๊ะทั้งนี้สารโมโนโซเดียมกลูตาเมตที่อยู่ในผงชูรสก็จะมีคุณสมบัติช่วยในการบำรุงดอกและผลให้กับพืชผสม EM 1ช้อนโต๊ะกับน้ำเปล่า1ลิตรลดให้ชุ่มในขั้นตอนการผสมปิดฝาภาชนะและนำไปพักไว้ในที่ร่มเป็นเวลา7วันส่วนการนำมาใช้กับพืชให้โรยปุ๋ยสูตรนี้ลงไปที่โคนต้นเช่นเดียวกับที่เราให้ปุ๋ยคอกทั่วๆไปแก่พืชควรให้ในช่วงก่อนการแทงช่อดอกและช่วงที่พืชเริ่มติดผลจากนั้นรดน้ำตามควรสลับใช้กับปุ๋ยสูตรอื่นๆเพื่อช่วยเสริมให้พืชได้รับธาตุอาหารที่ครบถ้วนส่วนปริมาณการใช้ก็ให้พิจารณาตามขนาดของพืชหรือกระถางที่ปลูกนะครับสูตรที่2ฮอร์โมนบำรุงจากเปลือกไข่ฮอร์โมนเปลือกไข่เป็นสารอาหารสำหรับพืชที่อยู่ในรูปแบบของเหลวโดยจะใช้น้ำ EM เป็นตัวช่วยย่อยสูตรนี้จะช่วยเพิ่มธาตุแคลเซียมบำรุงรากเร่งดอกทำให้พืชเจริญเติบโตงอกงามได้ดีโดยมีส่วนประกอบดังนี้น้ำ EM หรือนมเปรี้ยว1ขวดเล็กเปลือกไข่10ฟองน้ำเปล่า300มิลลิลิตรวิธีทำขั้นตอนแรกให้นำเปลือกไข่ไปตากแดดให้แห้งสนิทจากนั้น
นำมาบดหรือปั่นให้ละเอียดผสมเปลือกไข่นมเปรี้ยวและน้ำเปล่าลงในภาชนะสำหรับหมักจากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันหมักทิ้งเอาไว้7 วันก่อนนำมาใช้งานอัตราส่วนและวิธีการใช้ให้ผสมฮอร์โมนเปลือกไข่2 ช้อนโต๊ะสารจับใบ5 ซีซีน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นทางใบในช่วงก่อนหรือเริ่มแทงตาดอกสูตรที่ 3 น้ำหมักเปลือกไข่ไล่แมลงนอกจากที่เปลือกไข่จะนำมาใช้ในการบำรุงพืชในรูปแบบของปุ๋ยแล้วยังสามารถนำมาใช้ป้องกันและไล่แมลงศัตรูพืชประเภทหอยทากและหนอนได้อีกด้วยเพียงแค่นำเปลือกไข่ป่นหยาบที่นำไปคั่วผ่านความร้อนมาโรยรอบโคนต้นความแหลมคมของเปลือกไข่ที่แตกจะช่วยให้การลุกลามของหอยทากทำได้ยากยิ่งขึ้นอีกทั้งกลิ่นของกรรมฐานจากเปลือกไข่ที่นำไปผ่านความร้อนยังช่วยไล่มดและเพลี้ยได้เป็นอย่างดีสำหรับศัตรูพืชประเภทแมลงสามารถแปลงเปลือกไข่ให้เป็นน้ำหมักไล่แมลงนำไปฉีดพ่นทางใบได้อีกด้วยขั้นตอนการทำก็จะคล้ายๆกันโดยให้นำเปลือกไข่ไปตากแดดจนแห้งสนิทจากนั้นนำไปบดให้ละเอียดและนำมาคั่วผ่านความร้อนใช้เปลือกไข่ที่ผ่านการคั่วผ่านความร้อน1 ช้อนโต๊ะและน้ำเปล่าอีก200 ซีซีมาผสมให้เข้ากันและวางพักทิ้งเอาไว้2 ชั่วโมงจากนั้นให้กรองเอาเฉพาะน้ำใส่ขวดสเปรย์และนำไปฉีดพรมตามต้นและใบที่พบแมลงกัดกินเนื่องจากสูตรนี้เป็นอินทรีย์ 100% จึงสลายตัวง่ายและไม่ตกค้างยาวนานเหมือนสารเคมีจึงเหมาะสำหรับฉีดเพื่อป้องกันในช่วงที่เริ่มพบแมลงศัตรูพืชแต่หากพบในช่วงการระบาดหนักก็ควรเปลี่ยนไปใช้ชีวพันธุ์อื่นแทนจะเหมาะและมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะสูตรนี้เป็นเพียงการไล่เท่านั้นไม่ได้เป็นการกำจัดแต่อย่างใดขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ